ปิดเกียร์พ่อปิดเกียร์พ่อปิดเกียร์พ่อเป็นไรหรือเปล่าครับดีขึ้นไหมครับอมยิ้มดีกว่าอมทุกข์นะครับผมให้ครับอมยิ้มครับพอดีผมติดตัวมาด้วยนะครับขอบคุณนะคะจริงๆวันนี้ผมมาทำบุญแล้วก็ไหว้พ่อครับผมเองก็เสียพ่อไปเหมือนกันเลยเข้าใจความรู้สึกของคุณดีถ้างั้นคุณก็คงเข้าใจสิคะว่าลูกที่ไม่ได้รับความรักจากพ่อมันรู้สึกยังไงคือผมไม่รู้นะครับว่าคุณกับพ่อคุณเนี่ยมีปัญหาอะไรกันแต่ท่านก็เป็นพ่อของคุณคุณต้องควรใช้ให้ภัยท่านนะครับให้อภัยฉันควรจะให้อภัยคนที่ทำร้ายฉันกับแม่และทำให้ฉันต้องเจ็บปวดไปถึงทุกวันนี้หรอแต่ถ้าคุณไม่ปล่อยวางไม่ให้อภัยคุณก็จะเจ็บปวดอยู่ทุกวันนะครับคุณไม่ได้รู้ความเจ็บปวดของฉันกล้าดียังไงมาสอนฉันคือผมตบปากตัวเองอยู่นี้ตบปากตัวเองอยู่นี้ผมขอโทษนะครับที่ไปละลาบละลวงเรื่องของคุณผมขอตัวครับทำไมฉันใช้พลังจิตกับเขาไม่ได้ฉันจะทำให้นานมากพอ